เรียบร้อยเลยครับเรียบร้อยแล้วก็หันหน้ามาทางนี้ครับเริ่มเวลาเริ่มจากโดมนะครับเดินไปเข้าแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแล้วก็คอยไปดูรูปของตัวเองในเฟซบุ๊กเพจโรงเรียนสมรภูมิศึกษานะครับติดตามด้วยนะครับบางทีครูโอ๊ตก็จะแอบถ่ายตามห้องเรียนตามที่คุณครูสอนบางทีก็จะเก็บรูปบรรยากาศบางทีน้องๆนั่งเล่น